สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะ Welcome back to ทิปแชนแนลนะพี่น้องในตอนนี้และก็ในคลิปนี้เนาะทิปก็อยู่ที่บ้านน้องสองหองเมืองซนแข้งสวรรณเขตนะพี่น้องยังจื้อได้บ่เด็กน้อยคนหนึ่งที่มัดกัดหูเนาะและหูเปื่อยเนาะครั้งที่1แม่นได้มากับครูสมางต้นแจกเครื่องแล้วก็ครั้งที่2ก็คือได้พาน้องนัดมานำกับทีมงานเนาะพี่น้องเพื่อมาทำการล้างบาตรให้น้องและก็ครั้งนี้ก็คือครั้งที่3เนาะหลังจากห่างจากมือนั้นมาประมาณ 3-4 วันเนาะมื้อนี้ก็ได้มาจอมน้องอีกเพราะว่าสิบ่ได้มีเวลามาแล้วพี่น้องมื้ออื่นก็เตรียมงานที่จะเฮ็ดโรงทานเนาะมือกับมือต่อไปก็คือเป็นมือจำศีลก็คือสิได้อยู่วัดก็สิบ่ได้มาหลังจากนั้นก็สิเดินทางขึ้นเวียงจันทน์ก็เลยจัดเวลามามื้อนี้เนาะพี่น้องเพื่อมาเบิ่งว่าหลังจากทายามื้อนั้นแล้วมื้อนี้น้องอาการดีขึ้นบ่หรือว่าเป็นจังไดเนาะในการเดินทางมาครั้งนี้มา3คนพี่น้องมีทิพย์มีคุณสมางแล้วก็มีน้องเผาทีมงานน้องใหม่นั่นเองพี่น้องส่วนน้องแดนเพิ่นค่าเวียกน้องนัดเพิ่นค่าเวียกแล้วก็แม่แก้วไปเที่ยวบุญพระธาตุพนมพี่น้องก็เลยได้มานำกัน3คนรวมทั้งผู้หนึงก็เป็นแพนด้าเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แพนด้าเมารถพี่น้องแต่เวลาในการเดินทางประมาณ 35-40 นาทีซึ่งระยะทางหันบ่แน่ใจว่าเท่าใดเพราะว่าลืมแท็กตลอดเวลามากกะถ้าเดาก็คือสิประมาณ10 ปลายกิโลเมตรเนาะซึ่งมื้อนี้ครูสมางเป็นคนขับรถให้นางซึ่งบ้านน้องสองหองนี่ก็คือจะมีอยู่2บ้านเป็นบ้านใหญ่แล้วก็เป็นบ้านน้อยบ้านที่น้องวิวอยู่ก็คือเป็นบ้านน้อยเนาะพี่น้องก็คือต้องเดินทางผ่านบ้านใหญ่ก่อนแล้วก็อยู่บอนนี้จุดนี้เลยก็คือเป็นบอนที่ทีมงานได้เดินทางมาแจกเครื่องในตอนทำอิฐนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือบ้านใหญ่นั่นเองพี่น้องสังเกตบ่ค่อยเห็นคนเนาะบ่ค่อยเห็นคนหยังตามทางหรือว่าบ่ค่อยเห็นคนนั่งในเฮือนเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็คือจะออกสวนออกนาไปเฮ็ดสวนมันนั่นเองพี่น้องซึ่งบ้านน้อยก็อยู่บ่ใกล้กับบ้านใหญ่เนาะข้ามครัวเดียวมาก็คือจะเป็นบ้านที่น้องวิวอยู่น้องวิวก็คือคนที่ถูกมัดกัดนั่นเองพี่น้องซึ่งบ้านแห่งนี้ก็คือบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เนาะฉะนั้นก็เลยบ่ได้โทรมาถามข่าวว่าน้องวิวเป็นจังได๋ดีขึ้นหรือยังเนาะก็ได้เดินทางมาเบิ่งด้วยตัวเองมื้อนี้พี่น้องก่อนที่จะเดินทางขึ้นเวียงจันทน์ซึ่งหมู่บ้านที่น้องวิวอยู่ก็คือพี่น้องเห็นนี่เนาะก็คือจะเป็นบ้านห่างๆเป็นบ้านแบบสมัยเก่าคือมาตั้งอยู่ใหม่เป็นบ้านห่างๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆบ่ฮอด50หลังคาเรือนพี่น้องถึงว่าบ้านแห่งนี้จะบ่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่อย่างน้อยการไฟฟ้ายังถึงและก็บ้านแห่งนี้ก็บ่แม่นบ้านสุดท้ายของเส้นทางสายนี้พร้อมพี่น้องยังจื้อบ้านดงน้องแคนที่ทีมงานเดินทางพาดินทรายเขาไปแจกเสื้อผ้านั่นบ่ก็คือต้องผ่านทางนี้คือกันมีบ้านเมืองโฮงแล้วก็มีบ้านดงน้องแคนมีบ้านน้องซิมแล้วก็มีตังวายมีบ้านตำลี่มีอีกหลายๆบ้านเนาะที่ว่าต้องผ่านทางนี้คือกันพี่น้องที่มาเกินในเมืองซนก็จริงแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเห็นครบหมดทุกบ้านเนาะพี่น้องถ้ามีโอกาสว่างๆดีๆเนาะหลังจากกลับจากเวียงจันทน์เนาะจึงสิจัดเวลาแล้วก็สิลองไปสำรวจเขตนอกของเมืองซนว่าเป็นจังได๋พี่น้องเพราะว่าก็อยากเห็นคือกันตอนนี้ก็ฮอดบ้านน้องไปเทียมหอยแล้วพี่น้องไปอยู่ทางนี้กันแต่ว่าให้น้องนางนุ่งเสื้อก่อนเป็นจังได้แน่ดีคักบ้านนี่ดีคักเลยโอ้ดีแล้ววะนี่นี่เด้นี่โอ้ ดีไว้ถึงย่ามือทำอีทีเฮนนะเขาก็ตกใจเนาะว่าผู้ใดเพื่อก็พอดีบนหูเอาดีเลยวะนี่นั่งแม่ลูกโอ้ยดีเลยเนาะดีเลย อันจักเมนจักมือทีมามือนั่นค่ะโอ้3-4 มื้อ5 มื้อแล้วไปใส่ด่านั่นไปใส่ลงมาเด้อบ่แม่นบ่แม่นเฮือนเฮาได้ลงมาย่าเพิ่นอันนี้เนาะพี่น้องให้เบิ่งไกลๆเนาะตอนนี้น้องแบบดีแล้วดีเลยเนาะดีเลยให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะน้องมีชื่อว่าน้องวิวเด้อพี่น้องอายุเกือบสิฮอด2 ปีแล้วเนาะมื้อนั้นแบบตอนมาเห็นเนาะคุณสมังฮู้แบบเปื่อยคักอะลีโลอีกะมาใหญ่เครื่องนั่นล่ะพอดีซ้ำอ้างวัดเห็นว่าฮู้คือเปื่อยว่าซั่นก็เป็นตะยานยันแบบว่ามันติดเสือนะยันมันแม่นยันฮอดคันฮู้ขาดพุ่นน่ะคันแบบว่าฮู้แบบว่าโอ้ยเละหมดเข่าฮอดในพุ่นนี่เนาะอันเป็นมาดนเลยเนาะกัดนี่ประมาณ2 เดือนแต่เริ่มเปื่อยนี่2 เดือนกว่าๆนี่แหละเริ่มเปื่อยมาจากทิศโอ้ยหลายทิศเริ่มเปื่อยนี่ก็หลายทิศเนาะหลายทิศเป็นเรือลั่งไปเรื่อยแต่ว่าผ่านมาที่แบบเป็นเรือลั่งนี่นะมันเคยดีแบบนี้เลยและเก้าบ่หรือว่ามันเปื่อยก็บ่ได้เคยดียุบเล็กน้อยแล้วก็เพิ่นคั่นแล้วเพิ่นก็สิเก้าอีกทางยังเป็นตุ่มอยู่เนาะบ่ได้ถึงกับขนาดนี้เนาะอันนี้ถือว่าหายเป็นปกติเลยพี่น้องมื้อนี้หันซื้อยามาให้ก็คือมียาคอแลมยามันเมิดเนาะซื้อมาเพื่อแล้วก็ใส่พงวิเศษอีกให้มันแห้งแล้วก็มีศพมือเนาะ
ซื้อมามื้อนั้นก็มีคอแลมมีพงวิเศษแล้วก็มีศพมือคือกันแล้วก็มีเบตาดีนแล้วก็มียาหมอกตานเสือเนาะมื้อนั้นที่เอามาให้เพิ่นแล้วมามื้อนี้ป้าคืนไว้ อาจจะดีขึ้นแต่บ่เทิงกับขนาดนี้ได้ อันนี้เลือดแต่แป้ว เกลี้ยงเลยเป็น เกลี้ยง แปล เล วย แห้งคัก เพราะว่าอันเฮาได้ใส่ยาเป็นประจำแล้วมันก็ดีไว้ ยานี่ใส่แนวได้แน่ ฮะใส่ยาก็ตามที่อันพวกน้องบอกแนะนำหั่นแหละ ใส่ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ตอนเช้า ล้างน้ำเกลือตอนเช้า แล้วก็ใส่ยาแล้วก็ ใส่ยานี่ใส่ยายังไง ใส่คอแลมนี่แหละใส่คอแลมแล้วก็พงพิเศษใส่ตามลังแล้วก็ตอนเพลนแล้วก็เฮ็ดอีกคือเก่าหั่นแหละใส่แล้วก็ตอนแรงมือละช้ ซ้ำ ำ ขาบ แม่ แล้ววันนี้ใส่จักมือแล้วมันจึงดีขึ้นนี่ 3 มื้อ4 มื้อพวมยุดใช้มื้อวานนี่เพราะว่ามันแห้งมันดีคักแล้วก็เลยใช้บ่ติดมันบ่ติดแล้วก็ เศร้า แม่น ก็ดีถือ 3-4 ว่า มื้อ ดีเล กั ย บ เนาะ 2-3 มื้อฮะก็เริ่มแห้งเริ่มตกออกมืดสะเก็ดอีหยังมันพวกนี้ ตัวนี้เลือดแต่ความทรงจำ เลือดแต่แปลวได้นี่ หัวเทนั้นและมือนั้นเลยโอ้ยยันแต่หูขาด ยัน เด ว่า ยัง มั อัน สิ แดงหน่อย กั นึ ด ง เข้ามาในหูยันอันใบหูออกค่ะนะ แมน เป็นตาหยานมันล่ามไปมืดแถวนี้ของบ่ได้ใช้ยาเด้ใช้แต่พวก เพิ่นบอกว่ายอดใหม่อีหยังพวกชมผัดๆเท่านั้นแหละมาตำมายังใช้แล้ว มันก็บ่ได้ดีมันเก่าแล้วก็ล่ามไปยิ่งไปทั่วทีบ อันใบไม้บางอันบางทีมันก็เฮ็ดให้มันคันหั่นนะ แม่ เพราะว่ามันบาดมันอักเสบแล้วมันติดเสืออะไรแบบว่า มันสีล่ามไปตลอด คันสิบอกแล้วมันบ่สะอาดแน่เด้มันบ่ได้เป็นแบบคา เพราะ เสื ว่า อ เฮาบ่ เนาะ ได้คาเสือคันว่าเฮาได้คาเสือเนี่ยมันก็สิดีไว้ขึ้นจังซี่ดีใจนำอยู่หลาย ตีขาดเลยเด้วันนี้ ๆแสบบ่ลูกแสบบ่บ่ทันอะไรเนาะ อยู่บ้านนี่หันมีจังหลังคาเรือน บ้านตัวนี้บ่ แมน หรือว่าร่วมมืด ร ทั้ ว ง มหมดเลย ประมาณ90กว่าๆนี่แหละ ทั้งบ้าน ฮ น้ ด อย หรก บ้านใหญ่ แม่น สะพอบ้านน้อยเด้ บ้านนอก หลัง นี่ บ่ ก็ฮอด เศร้า จังหว่าเด้อประมาณ20ป้ายนี่แหละ อยู่นี่หันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เนาะ บ่หันกกคามน่ะเขาเจ้าขึ้นแต่ละมื้อหันจนมันอันน่ะจนใต้มืดป้ายมาหันขึ้นอยู่ต้น คันขึ้นก็ข้ามแล้วมีสัญญาณ มี มีแห้งอยู่บ่มีจักขีด จังหว่าคอยกับบ่เคยเนาะบ่เคยมี ค่ะว่าพวกวัยรุ่นเขาหันขึ้นอยู่คู่มือ ขึ้นก็ข้าม แม่น อ๋อมีเฉพาะแต่ต้นนี้ ต้นข้ามหันได้หันค่ะชุ่งๆ แล้ว นั่น คันยามบ่คืนนี้ได้คันคนโทรมาได้ซะบ่ได้ บ่ได้บ่มี มีแต่ทางนี้อยากโทรไปแล้วคืนเลยจึงติดเนาะ แม่นคันโทรศัพท์ธรรมดาหันได้ต่างโต๊ะต่างหย่างหังว่า แต่บ่ตั้งโต๊ะ บ่ได้มีโทรศัพท์ สัญญาณข่อยนี่ก็ยังบ่คืนแล้วได้อันเบอร์โทร ตั้ง นี่ โต๊ะเขาเจ้าใส่ลากอันนี้ มีแพงขึ้นไปคือแพงเท่าไหร่ โอ้ตั้งโต๊ะนั่นน่ะแล้วจึงได้ แต่ว่าเขาเคยซื้อตั้งโต๊ะคือบ่มีแพงเนาะ เอ้ามันมีอันรุ่นพิเศษเข้าอันนั้นมา นั่นน่ะเนาะแล้วจึงได้ ข่อยก็บ่เคย 030ติ ได้ใช้โทรศัพท์น้ำหมูจักเทื่อดอกบ่ได้มีอิหยัง มื้อนี้หันก็คือแบบพัวอยู่เนาะว่าจะอยู่ ปกติแต่ละมื้อเพิ่นไปไสซะ เพิ่นก็ไปหาทางไห้ทางชวนอยู่ดงพุ่นแหละ โอ้เฮ็ดสวนปลูกมันอยู่บ่ พวมสิทางปีนี้แหละแต่เก่าก็บ่ได้เฮ็ดพวมสิเฮ็ดน้ำโม พวกกับบ้านเดียวกันนี่บ่ บ่เพิ่นอยู่เมืองชนพุ่นแหละอยู่บ้านอันนี้บ้านก้องหญ้า เอาถามดู โอ้บ้านกองหยา วันนี้มาพอดีแบบอันพัวเพิ่นก็อยู่เนาะพี่น้องอันสบายดี FC เด้อ้าย สบายดีแน่ บ่เป็นได้ข่อย ยกมือสบายดีซื่อ จะแม่นว่า กล่องนึงก็ได้บ่เป็นหยัง สบายดี ชื่อๆก็ ๆส บ่ บาย เป็น ดีเนาะมื้อนี้แบบว่า มาอยู่น้ำคนบ้านนอกก็เป็นบ้านนอกน้ำกันมืด เอ้าเดี๋ยวอย่าลืมเอาอันนี้ก่อนอันนี้ยาปลาเซตามอล เฮ้ยขอบใจหลาย เราเป็นไข่เป็นยังครูแนวกินอยู่ติยาประจำบ้าน ๆเออ อ้ายหันซื้อยังอ้ายนะ เบะ สร้างครอบครัวมาจักปีเลยกับเอื้อยนะ 10 กว่าปี 10 แล้ว กว่าปี13 14ปีแล้ว คันมี4คนเนาะ 4-5 คนแล้ว กันอยู่ใช่เลย 5คน เห็นในบ้านนะ อ๋อ เห็นอยู่ในบ้าน เจ้ามา มายัง มา กิ เห็ น น มาข้อเขา น้ำท่วม แต่ ที่ ที่ เขาดำท่วม น้ำท่วมหลายๆปีนะฮะเด้ ตอนนั้นเรางามบ่
โอ้ยก็งามกว่าตันนี่ต้นน่ะ บ่ได้งามเลยคอยสิอายุหลายกว่าเพิ่น ตอนนั้นจังปีเลยนะ คอยบ่คอยเอากับเพิ่นหัน19ปี โอ้ตอนนั้นอยู่19 ปี เพิ่นหัน17เพิ่นน่ะรุ่นน้อง เอาเด็กหน่อยเนาะ แม่น จังว่ามันแก่กว่ากันเท่าใด เออ แต่กี้พ่อแม่เพิ่นน่ะมีเสียวมีเฮยอยู่ในบ้านพุ่นแล้วก็มาหาชูกันแล้วก็เห็นกัน โอ้ก็เลยได้เห็นกันจักเทื่อนี่จึงมาสร้างครอบครัวนี่ เป็ด สอง ปี เถื่อ พุ่น ปี แล้ว ปีละเถื่อ ปีละเทื่อ2 ปีจึงได้มาสร้างครอบครัวนำกันป้าได้ลงกันอยู่บ่หรือว่าเอาเลย ก็บ่ได้พ่อพี่ลึกพ่อแม่ ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ ใหญ่ ชื่อ ว่า ละ ผู้ใหญ่ โอ้แล้วก็เอาเลย เออ แล้ววันนี้ได้ลูกนำกัน5 คนเนาะ ห้า ห้า หก คนนี่ คนและอยู่ในท้องน่ะหกกับคุณ ผู้หนึงที่ว่าทางครัวเอาไปเลี้ยงหั่นนะให้เพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นต้องไปเลี้ยงสวยซื่อ บ่ได้ มันจะไปมันเองมัน ลูกหล้านแหละไปอยู่น้ำป่า ๆเอาไปอยู่ ไปอยู่โรงเจมค่ำพุ่นละ ไปชอยเดี่ยงชอยงานเพิ่น เด็กหน่อยประมาณ5-6 ปีเห็นบ่ แม่ บ่ และ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ลู 10กว่าปีให้ได้ผู้หญิงฮะ 15 ปี เห็นอยู่ไปมื้อใดก็เห็นอยู่ ก็เรียกว่าอยู่ใกล้เนาะ แล้ววันนี้ ใกล้ๆหน่อย เห็น FC ถามมาหลายเนาะว่าเป็นหยังแบบว่าฐานะอยากจนแต่ว่าเอาลูกหลายแท้ ตอบบ่ถูก บ่ เกิน ได้ เลย เห็นเอ่ยเพิ่นว่าอันเพิ่นป่วยเนาะ คอย เพิ่นยังอุ้มบ่ได้ คอย6-7 ปีพวบดีปีนี้แล้วแต่ก่อนเป็นโรคกระเพาะหันรอดใต้แล้วก็บ่หานกินยมกินยาเลย เป็นเลยเป็นโรคอันนั้นนี่แล้วก็เป็นนิ้วทงบี้แน่ อย่าไปเฮ็ดไรอย่าเฮ็ด แล้วก็แบบเป็นก็บ่ได้กินยาได้บ่หานกินยามันพิษแบบเฮาเป็นอันนั้นนี่ พังยาคุมก็บ่ได้บ่คันกินบ่ได้ จังว่าก็บ่ได้ไปหาหมอบ่ได้ไป คน ห ที่ ยัง ไปห้องหมอมัน บ่ได้คอยไปหาหมอหาหยัง มีได้ในบ้านเฮาเอง ได้ในเฮือนบ่เคยไปจักเทื่อหาหมอ บ่คันว่าอันนั้นก็ไปเฮ็ดมันแหละดี บ่คือบ่เห็นมัน คันใดผู้นี้แล้วก็เฮ็ดมันเลย ก็ อายุ คือ หอดแล้วบ่ โอ้ โอ้ป่านนี้ก็ฮอดทันแล้ว สา เฮา มีแหละคันเดี๋ยวยังบ่เฮ็ดก็สิได้นี่แหละ เฮาบ่มีแล้วก็บ่ได้ไปหาผู้เอื้อยก็ผู้แลอยู่กองหญ้าผู้แล ผู้มือน่ะได้ผู้ตาคมๆมื้อน่ะ อัน เอ นี้ อ มัน ไปอันนั้น ไป น้ำลูก บุญ อยู่ น้ำลูก โอ้เป็นบุญ พาโท บุญตัดโพนพู เต็มโหลดไปอันใกล้เฮา เออแม่นแหละ โอ้ ลุงเอาไปนำเอาลูก อ่าเนาะผู้นี้ได้ซะ ผู้นี้ดิโก้นี่บ่ได้ไป บ่ แต่ ได้ไป เพิ่น ทางใดนะหมูเอาอยู่ดี ผู้นี้อยู่นำแล้วอันผู้อยู่ในท้องนี้ได้อันกวดเบิ่งแล้วบ่ว่าแม่นผู้หญิงหรือผู้ชาย ๆบ่ได้ไปหาหมอจักเถื่อได้ โอ้ กันเดือนอันนี้แล้วว่าสิขอดเดือนชามนี่แหละ เดือน โอ้ 30 อันทองก็บ่ได้ไปฝาก บ่เคยจักเถื่อลูกคู่คน เกิดอยู่ห้องหมอ เอ้ยสิ เกิดเองอยู่ในบ้านนี่แหละมีอันว่า หมอตำแย ผู้ที่ท้องหั่นนะ โอ้ยังใส่หม้อตำแหน่อยู่บ่อยู่นี่นะบ่ได้ไปบ้าน สุขสลากันอยู่ใกล้เนาะ อยู่ใกล้ สุสใกล้กับโพสคูน บ่ พู มีรถมีหยังแน่แล้วก็บ่พอได้ไปนะเว้าแล้วก็ยากแล้วก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ได้ลูกหลายปานนี้คันมีคนขอไปเลี้ยงกับสิให้บ่ บอก จังว่า ก็เคยคิดอยู่อยากเอาให้แบบว่าพี่น้องหรืออิหยังพี่น้องอยากให้เพิ่นอยู่อยากให้เขามีอนาคตหั้นนะเฮาก็มือายแบบว่าเลี้ยงหลายคนแล้วก็อยากให้อยู่คันว่าให้ได้ก็มีอยู่พี่น้องแบบว่าเพิ่นเคยขออยากเอาไปเลี้ยงหั่นเอามาทอดชุงกัน บ่ได้นับคันเฮ็ดหน้า เฮ็ดนี่เด้น่ะนี่เด้นี่ลุมเพื่อนนี่ก็ ได้จักสอบปีนี้ โอ้ยบ่ได้นะได้เขา10ป้ายชอบนึงหน้าบ่หลาย เอาแล้วมื้อยามหน้าน่ะเห็นยังบ่ บ่ได้เฮ็ดอีหยังก็อยู่ซื่อๆบ่มีชวนหายชวนมันนำหมู่ความสิเฮ็ดปีนี้แหละ น้ำมันเด้ไปซื้อใส่มาซะไปขอ ก็ขอนำหมู่บ้านนี่แหละผู้ใดมีอันลำมันมีชวนหั่นนะเพิ่นให้แล้วก็เอ้าเขาเฮ็ดหลายอยู่นำบ้านนี่แล้วก็ขอเอ้านี่แหละดื้ออุ้มเอาไปตัดผมอยู่หั่น เฮาก็ตัดแล้วจริง ตัดกับบกเกียงชำนะยางอยู่ว่าฉัน
ขึ้นเนื้ออีกบ่บัดนี้เออ ที่ต้นรถ เฮ็ดหน้าแล้วก็บ่ได้มีเวียกอื่นเฮ็ดแม่นบ่แล้วหาเงินได้สมัยนี้ ก็บ่ได้ บ่ได้หาอีหยังวางหันน่ะจูดทานเผาทานหาว่าได้ก็บ่หลายพอได้ใช้ได้จ่ายนี่แหละประเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเช่าซื้อแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ด บ่ซื้อทานบ่ เพิ่นสั่งหยุดแล้วเด้ ประกาศว่าให้ ฉันก็เผาทานบ่มีแนวเฮ็ด คือ หั้น ไม้ นะ ต้นนี้เพิ่นบ่ให้ตัดใหม่ เพิ่นบ่ให้ตัดใหม่เพิ่นสั่งทั้งแขวงเพิ่นสั่งหยุดแล้วก็เช้ามื้อเลยฉันโอ้ยก็เผาทานหั่นแหละพอได้ใช้ได้จ่ายน้ำทานแล้วหากได้บ่หลาย ยามเฮ็ดออกนี่แถวนี้ก็ได้เก็บบ่ ได้เก็บแถวโขกนี่ เขาก็มาซื้อเนาะพี่บ่ มาซื้อแล้วพ่อค้ากับทั้งเมืองชนเพิ่นแล้วมาซื้อพอแล้วบักละไปทั่วทีบมาเด้อลามาเด้อ น้ำโหดนี่เอาได้ใช่ไหม น้ำฮดกะน้ำกะบ่มีกะพูนลงตักเอาอยู่พายอยู่ห้องพุ่นแหละ บ่มีน้ำสางแล้วบ่แท้เลยอ่ะ บ่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ได้ควัดน้ำช้างไผก็ไปกินน้ำค่ำอยู่ดงพุ่นแหละใช้อันกระพู้อีกแล้วผู้ลังคนกับผู้เขามีเขาก็ชื่อเขาไปเอาอยู่พุ่นแหละดอนแดงพุ่นแหละน้ำผู้ลังคนก็ไปแก่น้ำค่ำ ปลูกผักไร่บ่ ฮะบ่น้ำพอได้กินเฮาฮดบ่ได้มันน้ำก็ใกล้ปูนอยู่พุ่นปลูกพอได้กินในครอบครัว ไก่นะมันจะโหดนะ พี่น้องสิพามาเบิ่งเนาะว่าหมู่บ้านที่มันบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะเวลาเพิ่นอยากโทรศัพท์เพิ่นเฮ็ดจังไดเนาะ ตอนนี้จะพามาเบิ่งกกมะขามที่เอื่อยแล้วเว้าค่ะเนาะนี่เนาะก็คือกกนี่นั่นเองพี่น้องแต่ว่ามันตอบแดดเนาะแล้วก็พูนขึ้นไปหุ่นมันมีคนอยู่ล่ะขึ้นไปเห็นยังน่ะเอามะขามบ่หรือขึ้นไปโทรบ่ล่ะ กกมะขามกกนี่เนาะพี่น้องเพิ่นขึ้นไปใส่โทรศัพท์อยู่กระเทิงพุ่นกกไอ้ป้ายอะจะใต้มะขามกับใต้คือกันเลยนี่ฮะขึ้นไปลินโทรศัพท์อยู่เทิงพุ่นน่ะมีกกเดียวนี่บ่มืดบานนี่โอ้สัญญาณนี้มีวันเดียว คนมืดบานอยากลินโทรศัพท์นี่ก็ต้องมาวันนี้ มืดบานนี่ว่าลินกันมามองนี่แหละ โอ้นี่เนาะกกที่เพิ่นเว้าก็คือกกนี่พี่น้อง ทั้งเทิงหาจะตายเลยเนาะแล้วกลางคืนนี่เขาบ่ได้ขึ้นติเขาขึ้นแต่กลางเว้น ขึ้นก็เต็มอยู่ในนี่แหละ กลางคืนก็เต็มอยู่ในนี้ บอกว่าสิบักถิ่นเสีย โอ้ ยันเข้าตก ย่านเขาตกเนาะแล้วอันกกใหม่กกอื่นก็ไกลๆกันนี่ก็บ่มีสัญญาณบ่ บ่มี มีแต่บ่อนเดียวนี่ แต่คนเดียวนี่ แล้วลักสัญญาณที่มันไกลบ้านนี่ที่สุดเลยอยู่บ่อนได้ บ่มีแถวนี้ค่ะ สัญญาณที่มันฮอดนี่แม่นพ่อใส่คุณนี่บ่ พูดนี่แหละ โอ้สัญญาณมาฮอดพี่พุ่นอยู่กระเทิงพี่พี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งพี่เนาะต้นมะขามกกมะขามบังซ้ำพี่เนาะ ติ้งยองแงงยองแงกขึ้นลิ้นเกมอยู่กระเทิงคุณพี่น้องวัยรุ่นอยู่เทิงคุณ ป้ากกเดียวมืดหมู่บ้านใส่สัญญาณอินเทอร์เน็ตกกต้นนั้นแห้งสูงก็มาข้ามน่ะบ่มีสัญญาณบ่ต้นนั้นบ่มีเนาะแม่นเบิ่งจนว่าทั้งเทิงหันจนอันหลอกเวล่ะคนขึ้นลายโหดบ้านก็สิแบบเงียบๆแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปงานบุญพระธาตุโพนมื้อนี้บางคนก็คือสิไปฮอดพระธาตุพนมพุ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้ทีมงานเฮาก็บ่ได้มานํน้องนาดเพิ่นก็ค่าเวียกเพิ่นไปแกงกอกส่วนแดนก็ค่าเวียกส่วนแม่แก้วก็คือไปธาตุพนมพี่น้องส่วนทิพย์กับครอบครัวแม่นบ่ได้ไปเพราะว่าส่วนแม่และแม่บ่ไปเพราะว่าน้องเพิ่นป่วยหนักตอนนี้ก็เลยแม่บ่อยากไปก็เลยบ่ได้พากันไป เอาหนองอะไรจักปีเลยตัวน่ะจักปีแหละ 10 10 ปี
โอ้เป็นไรครูสมังหวานบ่โอ้มะขามสุกตัวนี่ครูสมังสิไปมานอนสิว่าแล้วนอนเพื่อนเอื่อยแล้วเนี่ยส่วนร้ายค่ะผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะเมื่อคืนนี้ล่ะต้องผู้ชายแน่นอนดองส่วนร้ายผู้ชายมากแล้วว่ะในโอกาสต้นกลางคืนได้ดอง ตอนนี้เอาขนมมาแหลกมะขามพี่น้องเพราะว่าอยากกินมะขามอ่ะมันสิเป็นจังไดก็เลยให้น้องเพิ่นสั่นลงมาให้ทั้งนี้ก็เลยเอาขนมมาให้เพิ่นกินต่อ โอเคอ่ะลูกอ่ะทุกหญ้านมทุกขอบใจยังไม่พี่ลูกทุกหญ้าขอบใจเด้อว่าสิเอ้าสองคน เด้อ ดูพี่ซื้อขนมจะได้กินล่ะโอ้หนีบ่ ไอ้หล่ะตอนนี้กำลังซิมมะขามกับมะม่วงเพราะว่าเพิ่นเห็ดย่อนะพี่น้อง รู้สึกว่าหิวสมขนาดมาตอนนี้หลังจากที่ให้น้องๆเพิ่นสั่นมะขามมาให้แล้วก็ลองซิมมันก็กะหวานดีเนาะเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแจวเกลือนี่ก็ซิมเบิ่ง เมาจะคือบ่กิน กินข้าวเด่น มาเด้อ ซิมเด้อเนี่ยมะขามมาเด้อพี่น้องเด้อแม่ บรรยากาศ วันนี้ก็ที่ว่าได้มาอัปเดตอาการของน้องเนาะพี่น้องเพราะว่าชีได้เดินทางไกลแล้วยันบ่ได้มาแต่ว่ามามื้อนี้พอดีเพิ่นก็ดีเรียบร้อยแล้วเนาะยา คัก มื้อนั้น แล้วบัดนี้ ถ้าแต่ยาข้าวแลมกับพงวิเศษแล้วก็น้ำเกลือเนาะละ แม่น ก็ถือว่าตอนนี้น้องดีเป็นปกติแล้วอันนี้ก็ทาแบบดีแล้วก็บ่ต้องใส่ทาเพิ่นเป็นบาดเป็นหยังเถอะนะลูกเต่าเป็นธนาก็เก็บไว้ใส่ได้นี่เนาะแล้วก็อันนี้ยาปลาร้าอันนี้แม่นแม่เจียมใจกับพระอาจารย์ดวงเนาะเพิ่นส่งมาให้แต่ฟังไทยก็เลยเอานำมาให้เป็นยาสามัญประจำบ้านเอาไว้กินแล้วก็มื้อก่อนก็ที่ได้มาซื้อยามาให้เพิ่นก็เป็นเงินของดร.เล็ก แล้วก็มือก่อนเป็นเครื่องของไอ้คำตันที่ได้นำมาแจกในมือก่อนเนาะแล้วก็จึงได้เห็นน้องเนาะอยากตอนนี้ก็ให้เอ่ยขอบใจเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็อวยพรเพิ่นแน่ ข ต อ อนนี้ ขอ ลู บ กดี ใจ แล้ว อีกเทื่อหนึง ขอบใจหลายๆที่มาช่วยเหลือเนาะที่มีความกรุณาสงสารช่วยให้ดีมาเบิ่งมาอันนั้นผู้ค้าก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะขอบใจหลายๆน้ำทานนั่นแหละน้องก็ดี ดีแล้วตอน ดี นี้ แล้วตอนนี้หั่นขอบใจหลายๆ มาเบนให้เบิ่งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็แบบว่าดีแล้วเห็นแฟนคลับว่ายันแบบว่าเฮ็บยังค่าอยู่ในใดหั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็แบบคือสิบ่ได้ค่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็แฮงดีแล้วเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับ2 ทิปชาแนลตลอดมาเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องอายุมันขวัญยืนเนาะช่วงนี้ก็เป็นงานบุญพระธาตุต่างๆขอให้ทุกคนที่เดินทางไปมาก็เดินทางโดยความปลอดภัยด้วยความสวัสดิภาพเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี